เมื่อ 74,000 ปีก่อนภูเขาไฟโตบาบนเกาะสุมาตราเคยปะทุขึ้นด้วยพลังงานรุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกหายนะครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในหายนะธรรมชาติครั้งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์โบราณเคยเผชิญซึ่งนำไปสู่การตั้งทฤษฎีชื่อโตบาคาทาสโตรฟีเทียรีที่เสนอว่าผลกระทบจากการระเบิดภูเขาไฟโตบาอาจเคยผลักดันให้มนุษย์เข้าใกล้การสูญพันธุ์แต่ในปัจจุบันความน่าเชื่อถือของทฤษฎีนี้กำลังถูกสั่นคลอนอย่างหนักเมื่อหลักฐานใหม่ทางโบราณคดีกลับบอกเล่าเรื่องราวที่ต่างออกไปเกี่ยวกับการเอาตัวรอดของมนุษย์โบราณท่ามกลางช่วงเวลายากลำบากในมุมที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อนคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปไขปริศนาว่าภูเขาไฟโตบาคือผู้เกือบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์จริงหรือไม่หรือแท้จริงแล้วหายนะครั้งนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับภูเขาไฟโตบาตั้งอยู่บนเกาะสุมาตราตอนเหนือประเทศอินโดนีเซียเป็นที่ตั้งของทะเลสาบโตบาอันงดงามและกว้างใหญ่ไพศาลมีความยาวกว่า100กิโลเมตรกว้าง30กิโลเมตรและลึกลงไปถึง505เมตรซึ่งถือว่าเป็นทะเลสาบภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่ทะเลสาบแห่งนี้ไม่ได้มาจากแอ่งลึกตามธรรมชาติแต่คือแผลเป็นขนาดยักษ์ที่หลงเหลือจากหนึ่งในเหตุการณ์ทางธรรมชาติที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเมื่อประมาณ 74,000 ปีก่อนภูเขาไฟโตบาเกิดการปะทุด้วยความรุนแรงระดับ 8 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของดัชนีการระเบิดภูเขาไฟหรือที่เรียกว่าระดับเมกาโคลอสซอลการปะทุครั้งนั้นคาดว่ากินเวลาต่อเนื่องนานถึง 9-14 วันพ่นสสารออกมาถึง 2,800 ถึง 3,200 ลูกบาศก์กิโลเมตรปริมาณนี้มหาศาลเทียบเท่ากับตึก Empire State กว่า 19 ล้านตึกรวมกันกระแสทานตะกอนภูเขาไฟซึ่งประกอบด้วยก๊าซร้อนและเศษหินเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงทำลายล้างพื้นที่รอบภูเขาไฟอย่างน้อย 20,000 ถึง 30,000 ตารางกิโลเมตรทันทีรวมถึงฟุ้งกระจายปกคลุมพื้นที่อย่างน้อย 4 ล้านตารางกิโลเมตรเศษแก้วภูเขาไฟขนาดเล็กปลิวไปไกลกว่า 7,000 กิโลเมตรจนถึงทะเลสาบมาลาวีในแอฟริกาตะวันออกและบางพื้นที่ในอินเดียมีชั้นเท่าหนาในระดับหลายเซนติเมตรและบางจุดอาจหนากว่านั้นมากในช่วงปลายทศวรรษที่ 1990 นักมนุษยวิทยาสแตนลีย์ แอมบรอสเสนอทฤษฎีที่สั่นสะเทือนวงการวิทยาศาสตร์ว่าการปะทุของโตบาเมื่อ 74,000 ปีก่อนก่อให้เกิดฤดูหนาวภูเขาไฟยาวนานถึง 6 ปีเพราะเท่าถ่านและก๊าซปริมาณมหาศาลในชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์ได้กลายเป็นฉากกั้นแสงอาทิตย์ส่งผลให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกลดลง 3-5 องศาเซลเซียสและในบางพื้นที่อาจเย็นลงถึง 15 องศาเซลเซียสความหนาวเย็นฉับพลันนี้ตามมาด้วยผลพวงร้ายแรงการขาดแสงทำให้พืชทั่วโลกสังเคราะห์แสงไม่ได้ป่าไม้และพืชพันธุ์ล้มตายเป็นวงกว้างสัตว์ป่าไม่มีอาหารจนล้มตายและฝนกรดปนเปื้อนแหล่งน้ำทั่วโลกซึ่งทั้งหมดนี้นำไปสู่การขาดแคลนอาหารของมนุษย์ที่ดำรงชีวิตจากการล่าสัตว์และเก็บของป่าจนประชากรมนุษย์ทั่วโลกลดลงเหลือเพียง 3,000 ถึง 10,000 คนเท่านั้นแนวคิดนี้เรียกว่าโทบาคาทาสโตรฟีเทียรีทฤษฎีที่พยายามอธิบายปริศนาในพันธุกรรมมนุษย์ว่าทำไมคนทุกคนบนโลกถึงมี DNA ที่คล้ายคลึงกันอย่างน่าประหลาดใจทั้งที่อาศัยอยู่คนละทวีปคนละวัฒนธรรมซึ่งทฤษฎีนี้เสนอว่ามนุษย์เราต้องเผชิญกับปัญหาที่เรียกว่าคอขวดทางพันธุกรรมปรากฏการณ์ที่ประชากรมนุษย์ลดจำนวนลงอย่างรวดเร็วและรุนแรงจากภัยพิบัติโรคระบาดและลูกหลานทั้งหมดที่เหลือรอดก็ล้วนสืบทอดพันธุกรรมจากคนกลุ่มนั้นซึ่งนำไปสู่เหตุผลว่าทำไมมนุษย์ทุกคนจึงมีพันธุกรรมที่คล้ายกันการค้นพบหลักฐานใหม่จากแอฟริกาได้ท้าทายทฤษฎีของสแตนลีย์ แอมบรอสเมื่อนักวิจัยพบร่องรอยการอยู่อาศัยของมนุษย์อย่างต่อเนื่อง
ทั้งก่อนระหว่างและหลังการระเบิดของโตบาที่แหล่งโบราณคดีชินฟาเมเตมาวันในเอธิโอเปียตะวันตกเฉียงเหนือริมแม่น้ำชินฟาซึ่งหมายความว่าแท้จริงแล้วมนุษย์โบราณไม่ได้ล้มตายจนหมดสิ้นจากการปะทุครั้งใหญ่แต่ยังใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นต่อไปและที่นักโบราณคดีให้ความสนใจยิ่งกว่าคือสิ่งที่มนุษย์โบราณเหล่านั้นทำเพื่อความอยู่รอดซึ่งพบว่าก่อนการปะทุมนุษย์โบราณในบริเวณนี้กินสัตว์บกอย่างแอนทิโลปหมูป่าและลิงเป็นอาหารหลักแต่หลังเหตุการณ์ปะทุพวกเขาหันมาจับปลาในแอ่งน้ำแทนหลักฐานคือซากกระดูกปลาจำนวนมากในชั้นดินที่ระบุเวลาได้อย่างแน่นอนว่าตรงกับช่วงหลังภูเขาไฟระเบิดนักวิจัยสันนิษฐานว่าเมื่อสภาพแวดล้อมพังทลายน้ำในแม่น้ำแห้งขอดปลาที่ติดอยู่ในแอ่งน้ำคือเหยื่อที่หาง่ายที่สุดซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงสติปัญญาและความยืดหยุ่นในการเอาตัวรอดท่ามกลางวิกฤตของมนุษย์โบราณยิ่งไปกว่านั้นในชั้นดินเดียวกันนั่นเองนักโบราณคดียังพบหัวลูกศรที่เก่าแก่ที่สุดในบันทึกทางโบราณคดีซึ่งบ่งชี้ว่าความกดดันจากสภาพแวดล้อมไม่ได้ทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์แต่กลับผลักดันให้พวกเขาเอาชีวิตรอดด้วยการคิดค้นนวัตกรรมใหม่เพื่อล่าสัตว์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมการค้นพบนี้ทำให้วงการวิทยาศาสตร์ต้องหันมาพิจารณาบทบาทของเหตุการณ์ภัยพิบัติรุนแรงในฐานะตัวเร่งทางธรรมชาติที่หล่อหลอมให้มนุษย์สมัยใหม่ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมและฉลาดใช้เครื่องมือซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เกิดการอพยพออกจากแอฟริกาและการขยายตัวไปทั่วโลกในเวลาต่อมาเดิมทีนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าผู้คนที่อาศัยอยู่ใกล้กับภูเขาไฟมากที่สุดคงได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจนไม่มีใครมีชีวิตรอดต่อไปได้ทว่าหลักฐานทางโบราณคดีในอินโดนีเซียอินเดียและภูมิภาคยูเรเซียต่างแสดงให้เห็นถึงร่องรอยของการอยู่อาศัยของมนุษย์อย่างต่อเนื่องทั้งก่อนและหลังเหตุการณ์การปะทุของภูเขาไฟโตบาโดยนักโบราณคดีพบเครื่องมือหินที่ด้านบนชั้นเท่าในอินเดียมีรูปแบบคล้ายกับเครื่องมือหินที่พบใต้ชั้นเท่าฐานเดียวกันบ่งบอกว่ากลุ่มคนเดิมยังคงอาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นต่อไปโดยที่วิถีชีวิตยังคงรูปแบบเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปการค้นพบดังกล่าวชี้ว่าแม้แต่หลักฐานทางโบราณคดีณพื้นที่ที่ควรได้รับผลกระทบมากที่สุดก็ยังชี้ไปในแบบเดียวกันว่ามนุษย์โบราณสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้หลังการปะทุครั้งใหญ่ของภูเขาไฟโตบาและนอกเหนือจากหลักฐานทางโบราณคดีแล้วแบบจำลองภูมิอากาศใหม่ยังระบุว่าผลกระทบของฤดูหนาวภูเขาไฟไม่ได้รุนแรงเท่าที่คาดไว้เดิมโดยอุณหภูมิโลกอาจลดลงเพียงประมาณ 3.5 องศาเซลเซียสจากเดิมที่เคยคาดว่าสูงถึง 15 องศาเซลเซียสและสภาวะนี้กลับคืนสู่ปกติได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่ปีซึ่งไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดการสูญพันธุ์ระดับโลกและจากหลักฐานทั้งหมดที่ปรากฏในชั้นดินได้ท้าทายแนวคิดที่ว่ามนุษย์เคยเกือบสูญพันธุ์จากการปะทุของภูเขาไฟโตบาเมื่อ 74,000 ปีที่แล้วอย่างหนักเพราะสิ่งที่ปรากฏคือร่องรอยของการปรับตัวอย่างชาญฉลาดท่ามกลางช่วงเวลาที่ยากลำบากไม่ใช่ร่องรอยของเผ่าพันธุ์ที่กำลังล่มสลายอย่างที่สแตนลีย์แอมบอสเคยเสนอส่วนปริศนาเรื่องความหลากหลายทางพันธุกรรมที่ต่ำของมนุษย์นั้นนักวิทยาศาสตร์หลายกลุ่มอธิบายว่าอาจเกิดจากผลกระทบจากผู้ก่อตั้งเกิดขึ้นจากมนุษย์ในยุคบุกเบิกไม่กี่พันคนอพยพออกจากแอฟริกาไปยังภูมิภาคอื่นพวกเขานำตัวแปรทางพันธุกรรมไปเพียงบางส่วนเท่านั้นทำให้ประชากรนอกแอฟริกาทั้งโลกมีความหลากหลายทางพันธุกรรมต่ำมากเมื่อเทียบกับประชากรในแอฟริกาอย่างไรก็ตามหัวข้อนี้ยังคงเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันอยู่ในปัจจุบันแม้ภูเขาไฟโตบาจะเงียบสงบมากว่า 74,000 ปีหลังการปะทุครั้งล่าสุดแต่มันยังคงไม่ดับสนิทนักวิทยาศาสตร์จัดสถานะโตบาเป็นภูเขาไฟที่ยังมีพลังแต่กำลังหลับไหลสัญญาณชีพของยักษ์หลับตนนี้ปรากฏให้เห็นอยู่รอบๆพื้นที่ข้างเคียงภูเขาไฟปูซุกบูกิตบนขอบทะเลสาบโตบายังคงมีช่องพ่นก๊าซกัมมันถันที่ทำงานอยู่ส่วนภูเขาไฟตันดุกเบอร์นัวอาจเพิ่งระเบิดเมื่อไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมาพื้นที่ทั้งหมดนี้มีประวัติแผ่นดินไหวรุนแรงในปี 1892 1916 1920 ถึง 1922 และล่าสุดในปี 1987 เนื่องจากตั้งอยู่ใกล้รอยเลื่อนขนาดใหญ่ของเกาะสุมาตราที่มีความยาวประมาณ 1,900 กิโลเมตรวางตัวขนานไปกับแนวภูเขาไฟตามความยาวของเกาะสุมาตราปัจจุบันหน่วยงาน PVMBG หรือที่รู้จักกันในชื่อศูนย์ภูเขาไฟและการบรรเทาอันตรายทางธรณีวิทยาแห่งอินโดนีเซียได้เฝ้าระวังภูเขาไฟโตบาอย่างใกล้ชิดนักวิจัยประเมินว่าการปะทุระดับซูเปอร์วอลเคโนครั้งต่อไปของภูเขาไฟโตบาอาจเกิดขึ้นในอีก 600,000 ปีข้างหน้า
ขณะที่การระเบิดขนาดเล็กสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อและนั่นคือสิ่งที่น่ากังวลที่สุดเพราะมาร์ติน ดานิชิกนักวิจัยด้านการปะทุของภูเขาไฟชี้ว่าภูเขาไฟอาจปะทุขึ้นโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าที่ชัดเจนและจนถึงวันนี้การพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำก็ยังคงเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังทำไม่ได้